เตี๋ยวเรืออยุธยาหญิงปรางตรงซอยวัดลาดประดุกเลยวัดลาดประดุกมานิดหน่อย มาจากปากทางเข้าเส้นกาญจนาพิเศษกนะครับเข้ามาประมาณ4 กิโลได้มั้งร้านนี้ก็ปรุงให้เรียบร้อยนะครับผมบอกว่าเผ็ดมากมีเส้นบุกตีนครับอันนี้2 ชามรวมกันเรียบร้อยแล้วนี่ก็เหมือนกันเส้นเล็ก2 ชามรวมกันเรียบร้อย15 บาทนะครับลูกชิ้น1หมู1 2 3 4ประมาณนี้ครับผักหยิบได้ไม่อั้นนะครับเล็กสั่งขนาดไหนเผ็ดกลางอันนี้เผ็ดน้อยเส้นหมี่เผ็ดน้อยแล้วใส่เส้นเล็กแล้วก็ไปกินเส้นหมี่เอาเส้นหมี่ไว้ก่อนไหมที่รักกินเผ็ดน้อยก่อนเสร็จแล้วก็มากินเผ็ดมากแค่นั้นแหละอันนี้ก็เป็นเจ้าแม่ก๋วยเตี๋ยวนะเจ้าแม่กินเส้นกินทุกอย่างแก้เผ็ดหมดแล้วมาทุกครั้งเห็นทุกครั้งอร่อยอยู่ครับวันมันครับคู่นั้น